พ่อฟันนั่นเนี่ยเป็นลมน้ำลมน้ำมนต์นั่นเนี่ยโอ้ทอร์นาโดอ่ะมันพัดตะไคร้อ่ะพ่อเจ๊กอะโอ้โอ้โอ้ยพอไปโดนเขาปล่อยเงี้ยนะโอ้มันพัดตะไคร้แล้วนักในวันนี้นะทาง